วันนี้ขอนำเสนอ Rodecaster Pro สวัสดีครับ ผมเอกฟิวชั่นครับ และผม Day Fusion คนเดิมครับ ห่างหายกันไปนาน นานมาก วันนี้เรากลับมาอีกแล้วพร้อมกับของเด็ดมาก อันเด็ดมากครับ นี่ มัน ดูเล็กแต่ว่า เหรอ เล็กแต่เก่ง ด้วยชื่อของมันคือ Rodecaster Pro ใช้แล้วเป็นโปรเลยป่ะ ใช้ได้เหมือนโปรเลย แต่ไม่ต้องโปรก็ใช้ได้นะ ไม่ต้องโปรก็ใช้ได้ มันเป็นยังไงเดี๋ยวเรา กลับ ว่า ดู กัน ใช่ว่า สักครู่ครับ ว่าใช้กันยังไงกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว ตอนนี้เราจะเพื่อความรวดเร็วเราจะ Open Box เลย Open Box เลย Open อย่างนี้เลยนะ ตอนนี้ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ Rodecaster Pro เนี่ยนะครับหน้าตานี่มันก็จะเหมือนมิกเซอร์เลยในสตูดิโอที่เขาสำหรับออกอากาศในสถานีที่เขาออกอากาศนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีมิกเซอร์แบบประเภทนี้แหละแต่ว่ามันจะเป็นตัวใหญ่มาก ใช่ ราคาก็หลักแสนหลักล้านกันไป มันคือมิกเซอร์ ใช่ครับมันคือมิกเซอร์แต่ว่าด้วยความที่มันเล็ก แล้วก็สามารถจะใช้งานได้หลายฟังก์ชันเนี่ยเยอะมากนะครับสังเกตจากตรงเนี้ยเราจะเห็นเลย โอเค ว่าเรามีสามารถที่จะใส่ไมโครโฟนเข้าไปได้เนี่ยถึง4 channel คือมันเหมาะกับการอธิบายง่ายๆก่อนมันเหมาะกับงาน broadcast ใช่ ที่ใช้คุณภาพสูง ที่ทำคนเดียวก็ ที่ ได้ ทำคนเดียวใช่ ไม่ต้องพึ่งซาวด์เอนจิเนียร์ไม่ต้องพึ่งอะไรเลย อยู่ งาน บ้านอยากจะออกอากาศคนเดียวก็ทำได้ เอาให้ชัดๆเลยไลฟ์สด4 คน ได้พร้อมกั ไอ้นี่เวิร์ก เวิร์กเลยใช่ไหมครับเนี่ยใส่ไมโครโฟนได้4 channel นะครับ ครับ แล้วก็ยังสามารถต่อ USB เอาซาวด์จากเข้ามา ซอส เข้ามา เข้ามาจากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับต่อผ่าน ใช่ ทั้งอัดเสียงแล้วก็เล่นเสียง ได้จากทาง USB เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดู ข้างหลังว่าเป็นยังไง แบ็คพาเนล นะครับ ข้างหลัง สามารถต่อสัญญาณ จากมือ เสียง ถือ จากมือถือก็ได้ นี่ นะ ค ค รั รั บบ แล้วก็ นี่เด็ดไอ้นี่เด็ด มีบลูทูธ มีบลูทูธ ให้ด้วย สำหรับอินพุตได้ด้วย ใช่ครับมีปุ่มอัดเสียง ครับ นะครับอัดเสียงเนี่ยหมายถึงว่าเรากำลังทำงานเนี่ยเราสามารถจะอัดเสียงลงไปในช่องไมโคร SD ได้ เดี๋ยวเราจะให้ดู อัดเสียงไว้ตรงนั้น ที่สำคัญ มีปุ่มสำหรับคอนโทรลความดังของเฮดโฟน แยกต่างหากจากกัน 4 คนแต่ละคน อืม ฟังดังไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะครับ มี มีแยกไปเลยแล้วก็มีปุ่มสำหรับมอนิเตอร์ แล้วไอ้ก้อน ไอ้ ๆ ที่เด็ นี้ ดไอ้ที่เด็ดนี่เลย อืม เป็นทัชแพดครับ เราสามารถที่จะใส่เสียงเอฟเฟกต์เข้าไปในเนี้ยได้ทุกอันแยกกันไปนะครับแล้วเราก็เล่นเสียงต่างๆกันไปได้ แล้วก็นั่งตุ้งตุ้งตุ้ง จะ ตุ้ง ใส่จิ ตุ้ ง ง ก อะไร ด ไป จิงเกิลหรือจะทำเสียงพิเศษทำเสียงตลกอะไรก็ได้ส่วนใหญ่เขาใช้กันเยอะใช่ไหมครับ ไม่น่าเชื่อว่าไอ้ทั้งหมดนี้มันจะอยู่ในเครื่อง หน้าจอเป็นทัชสกรีนอีกต่างหาก จริงเหรอ นี่ตรงนี้เป็นทัชสกรีนนะครับเป็นทัชสกรีนที่จะเป็นพาราเมตริกที่จะบอกว่าเอ้ย อ๋อ สัญญาณเข้าออกน้อยแค่มากน้อยแค่ คือสามารถ ไหน สไลด์เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ไม่ถึงขนาดนั้น อ๋อ แต่ว่าสามารถจะแตกฟังก์ชันต่างๆ ในนี้ได้ คือเลือกใช้ฟังก์ชันจากหน้าจอได้ แตะได้เลย โอ้ยแค่นี้ก็เจ๋งแล้ว ก็เจ๋งแล้วครับ เทพมาก ใช่ส่วน ดู ด้านหลังนะครับ ดูแบ็คพาเนล ด้านหลังก็จะมีช่องเสียบสัญญาณ XLR ของ นี่แน่นอนไมโครโฟน ซึ่งทางโหลดเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้ preamp ของตัวบอร์ดตัวเนี้ยเป็น preamp ที่เทียบได้กับมิกเซอร์ราคาหลักล้านเลย โอ้ ใช่ไหมครับกูใส่ไมโครโฟนหลักพันเสียงดังหลักล้าน ก็คือหมายความว่าเสียงที่จะได้ยินจากหูฟังตัวนี้ผ่านพรีแอมข้างในนี้ ครับเสียงดีมากก็บอกเสียงดีมากและหลักการผลิตเนี่ยก็เป็นโรงงานปลอดฝุ่นเพราะฉะนั้นเสียงรบกวนที่จะมีเกิดขึ้นในเซอร์กิตเนี่ยไม่มี คือไม่เลอะว่างั้นเถ ใช่ อะ ครับเป็นเซอร์กิตแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ A class นะครับ A า class เลยนี่นะครับปุ่มรูสำหรับใส่เฮดโฟน ครับ 4 ตัว 4 ตัว นี่เสียบโทรศัพท์ อืม แล้วก็อันนี้ก็เป็นมอนิเตอร์เอา เป็นเอาพุท อันนี้เป็นช่องของ micro SD นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น USB อันนี้เลือกได้แล้วแต่ความจุเลยที่จะอัดเสียงแล้วก็ ใช่ บันทึกลงไปเรคคอร์ดลงไปในนี้มีไงนี่มีแผ่นมีลืมให้ดูนะครับนี่มีแผ่นชาร์จ เดี๋ยวผมขอเอาของมาเพิ่มเติมให้ดูด้วยได้ไหม ครับพี่อันนี้จะมีแผ่นชาร์จเป็นไกด์เนี่ยบอกว่าปุ่มไหนจะใช้ปุ่มไหนอาจจะการลืมนะบอกกันไว้ ยังมีอันนี้คือ user guide เป็นชาร์จเลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะหาย user guide คือนำเที่ยวให้กับ user ใช่พา user ไปเที่ยว พา user ไปเที่ยวนี่นะครับนี่นะครับมีคำอธิบายอย่างละเอียดนะครับไม่พอยังมีตัวนี้อีกแสดงเห็นจะเสียบตรงไหนจะเสียบยังไงโอ้โหแบบเขาอธิบายกันแบบ
ดูกันตัวโต ดูกันแบบจะๆเลยยกเว้นอย่าทำไอ้แผ่นพวกนี้หายแล้วกัน ทำขายแล้วกันสรุปว่าคืองานของโหลดตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นบอร์ด งานดี งานดีนะครับ heavy duty นะครับไม่ใช่กองแก๊งนะใช้งานง่ายขนาดกระทัดรัดแล้วก็ คุณภาพดี คือคุณแค่พกไอ้ตัวนี้ไปตัวเดียวคุณก็ทำงานบอร์ดแคสได้แล้วความรายละเอียดมันยังมีอีกเยอะนะจริงๆแล้วว่าถ้าอยากจะลองอยากจะใช้เนี่ย มาหาเราหรือเข้าไป ใช่ ดูข้อมูลในเว็บไซต์ของเราก็ได้ ได้ทั้งของเราแล้วก็ของโหลดด้วย ใช่ นะครับแล้วก็อยากมาลองมันก็มาที่ Fusion Far East นะครับ เหมือนเดิม อยู่ที่ตึก G RCA RCA หรือไม่ก็ดูเนี่ยสับตะไคร้ให้เราด้วยครับก นะ ด ค ไล รับ ค์กดแชร์คอมเมนต์ของคุณมีความหมายกับเราอย่างสูง วันนี้เราคงต้องไปก่อนละ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ ครับ สวัสดีครับ ครับ